ห็นแบบกว้างๆเลยน่าภาษาต้นไม้นี่ต้นไม้มานี่โคตรเนาะแม่นเดเพิ่นให้กลับอ่ะอีหันปดเกิบเนาะปดเกิบแต่ว่าค่าเพิ่นว่าโอ้แขกภายในประเทศเฮากะ3,000 กีบต่อคนต่อครั้งเนาะแขกต่างประเทศมัน55,000 กีบท่านผู้ชมคือส่วงหลังๆส่วงโควิดเนี่ยท่านผู้ชมเพิ่นกับบ่ได้คอยได้ขายเด้ก็จะเป็นแบบนี้เพิ่นว่าก็ตกแต่งแปลงไม้ไปเรื่อยๆอยู่เนาะหลังจากที่กินข้าวแล้วท่านผู้ชมพาหลานเขาไปส่งข้างในคนประเภทเนาะน้ำตกตัวนี้ก็น้ำกระสิร้ายในท่านผู้ชมเพราะว่าส่วงยามฝนเนาะย่างก็มาในแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่าขาวส้ม20,000 กีบเนาะตะกี้ท่านผู้ชมมาเบิ่งตอนนี้ว่าราคาเท่าไหร่เนาะก็จะมีห้องน้ำโอ้ฝาห้องแห้งขนาดอันนี้ห่านของฝาของตอนเนาะขายของฝาของตอนแต่ว่าปิดแล้วอันนี้ก็จะเป็นเพื่อนโบราณเพื่อนโบราณย่างไปก็จะมีรถพาเฮาไปเบิ่งสูบน้ำตกเนาะเพราะว่ามันจะไกลเติบท่านผู้ชมพันยางไปกับเมือหย่อนได้นี่กาแฟโบราณข้างในนี่มองสื่อปีอยู่นี่เนาะอยู่จุดนี้สื่อปีอาจจะสื่อปีคน1,20,000เอาเบิ่งว่าปัจจุบันนี่ราคาเท่าไรคือเก่าบ่เนาะสอบถามว่าต่างประเทศเท่าไรเดี๋ยวยินดีตอนรับเจ๋งราคาเป็นว่าโอ้แขกภายในประเทศเฮากะ3,000 กีบต่อคนต่อครั้งเนาะแขกต่างประเทศมัน55,000 กีบท่านผู้ชมโอ้เป็นว่าร้านเป็นคนอันนั้น คือคนไทยบ่เอื่อย4 ทานเด้อ4 คนคนลาวบ่4ศพเพิ่นก็จะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมศพเขาไหลเทื่อเดียวเด้อต่อครั้งเนาะ20,000 กีบแน่ท่านผู้ชมจะเบิ่งเป็น2อย่างสิเด้อบ่ได้เขียนเป็นตัวหนังสือลาวตัวแต่ตัวกับตัวภาษาเนาะคนต่างประเทศเขา2นี้คนลาวเขา2นี้จะแบบแต่ว่าคนเก็บปีน้ำเฮาเขาเมื่ออะไรได้นี่ปกติจะมีเพิ่นเก็บปีน้ำเฮาเขามาไหนก็จะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมมีไผเอาปีน้ำเฮาแสดงว่าเขามาอีกกระไดได้นี่ลมเย็นดีอันนั้นก็จะแม่นต้นใหม่มานี่โคดหนองสาวผ่านเคยเห็นหรอบ่ต้นใหม่มานี่โคดเดี๋ยวเพิ่นเอาขึ้นมาหักษาไว้ให้กราบไหว้บูชาอยู่พุ่นอยู่เทิงพุ่นต้นใหม่มานี่โคดเป็นที่โด่งดังเมื่อวานในประเทศและต่างประเทศท่านผู้ชมก็มากราบมาไหว้หลายทานเนาะบางคนเพิ่นก็เอากิ่งไปกราบไหว้บูชาอยู่บ้านอยู่เฮือนก็ได้เนาะเดี๋ยวนี้เพิ่นเอาเขาตู้แก้วเป็นต้นใหญ่ๆเลยเนี่ยนาพาไปเบิ่งไกลๆเลยเนาะ
ต้นไม้ซักซิดต้นไม้นี่ต้นไม้มานี่โคดเนาะแม่นเด้เพิ่นให้กราบไหว้อีหันปดเกิบเนาะปดเกิบแต่ว่าปกติเพิ่นจะมีอันนั้นบูชาธูปเทียนท่านผู้ชมแต่ว่าเขามาคำแดเนาะจะมีบูชาธูปเทียนขอพ่อนะเขามาปักอยู่นี้จะมีไห้เงินไห้ข้ามเลยสิเดี๋ยวน้องนาขอพรแล้วกันจะพาท่านผู้ชมเบิ่งหอบๆเนาะต้นไม้เด็กเพิ่นเก็บรักษาไว้เป็นตู้แก้วจังซี่เนาะไอ้ข้ามเพิ่นก็จะมีใส่น้ำไว้เนาะแต่ว่าเพิ่นมีป้ายห้ามบ่ให้คนขึ้นเถิงเด้อท่านผู้ชมเด้อจะกราบไหว้แต่เพียงสำนักเนาะแล้วก็นี่เบิ่งใกล้ๆเพียงซ้ำนี้สาธุสาธุสาธุเด้อขอพรหน่อยเด้อท่านผู้ชมที่เบิ่งส่องน้องหน้าพาทั่วอยู่ตอนนี้เนาะนี่แหละต้นไม้มานี่โคตรอยู่ขอนประเพ่งแขงจะประซักเมืองลาวภาคใต้เฮาเองนี่เป็นหมอกเสียงน้ำป้าท่านผู้ชมน้ำลายขนาดเยอะแยะมากมายน้ำลายน้ำลายปกติจะมีรถจอดอยู่นี่ค่ะหับแขกพาแขกไปเที่ยวสมขังในอีกเนาะแต่ว่าอยู่มองนี่ก็เห็นน้ำตกคือกันแต่ว่าสุดๆแท้ๆหันแม่นตรงไปซื้อไปข้างหน้าเนาะนี่เป็นกระเทียนต้นไม้ซักซิดมันนี่โคดโอ้ก็มีต้นไม้อยู่กลางอีกท่านผู้ชมก็จะเป็นอาสาหนึ่งนักท่องเที่ยวมาเที่ยวต้องได้ท้ายหูอยู่ที่เนาะมุมนี่หมอกหนังร้ายเห็นหมอกสองนี่ท่านผู้ชมฝนตกเกือบทุกวันเดินทางมากก็ตกเกือบสุดทางเลยเนาะเดินเที่ยวเมืองลาวเด้อเกียร์สลักต้นใหม่มานี่โคตรสาธุสาธุเด้อบรรยากาศเหาะกับแบบนี้ค่ะมาสู้ส่วนอากาศก็เย็นเด้อเย็นเป็นหารคล้ายกาแฟหรือว่าคล้ายของฝากของตอดแน่เนาะจะเป็นแบบมันจะมีตังนางให้นางมีคันโฮมเดเนาะแต่ว่าเข้ามาคำดิเป็นเวลา4 โมงเพิ่นก็จะปิด
แบบนี้แต่บ่เห็นรถเนาะบ่เห็นรถเนาะน้องเมย์น้องพันธุ์เนาะจะเป็นแบบรถแบบคือคล้ายๆคือรถตีกอล์ฟน้องเมย์เนาะตอนทำมาตอนนั้นเนาะแม่น แต่ว่าบ่มีรถพาเขาเข้าไปได้นี่ท่านผู้ชมเอาหนาจะเลยพาท่านผู้ชมส้มเพียงแต่ซ้ำนี่เด้อนี่ปกติจะมียูรุมอีกเป็นชุดเลยยูรุมผมแต่ว่าไก่เติบเนาะนี่เป็นเขียนอุทิญาณนำตกคอนพระเพ่งเห็นบ่มีหดอายน้ำท่วมมาตกสูงสั่นแห้งโอ้สูงขนาดโชคตัวหนองมาแต่ช่วงนึงนี่ขั้นโมเมนต์ช่วงย่ามฝนนี่ก็จะเห็นหินโครเคเดท่านผู้ชมแต่ว่าช่วงย่ามฝนแบบจังซี่นี่ก็จะเป็นแบบเห็นหนามร้ายเนาะเห็นหนามร้ายเป็นแบบจังซี่เลยปกติจะเป็นหินโครเคเดขึ้นมาให้เขาเห็นนี่แบบหินจังซั่นแหละท่านผู้ชมขั้นแบบจังซี่นี่เพิ่นเอิ้นว่าหนามร้ายแหละเนาะเดือน6เดือน7เดือน8ยามฝนประเทศลาวบ้านเฮาใครมาเที่ยวช่วงนี้กะนาเห็นแต่ใส่ผ้ากันฝนเนาะช่วงนี้สาวขี่อูดินน้องเมย์ถิดยางไปบ่ ย่างเลย ยางไปปวด ถ้ารถโบออกมาแล้วเจอทับผู้ชมบ่มีว่ารถก็ยังแลนอยู่บนหรือบ่แลนแล้วเพราะว่ามันสิข้ามเราต้องเดินยางถ้าเขาอยากเห็นคนงามๆโดยไป แบบออกกำลังกายไปเลยเนาะท่านผู้ชม อา เนาะ กาศดีๆแบบนี้มันต้องเหมาะกับเรา จัดไปท่านผู้ชมยางกับไก่เติบเด้อเบิ่งว่าจะใส่เวลาเจ้าหน้าที่ยางอาจจะจับเวลาเนาะตอนนี้ก็4:42ลองเบิ่งว่าจะยางเจ้าหน้าที่ก็จะเขียนหาดอาหารศาลาชมวิวโอ้จะมีหาดอาหารศาลาชมวิวท่านผู้ชมนี่ข้างในเนาะปลูกต้นอันนี้หลายท่านผู้ชมบ่ฮู้ว่าเป็นต้นช้างเนาะปลูกหลายขนาดต้นนี่นะต้นยังเด้ท่านผู้ชมฮู้บ่นี่ต้นแบบนี้ใครฮู้คอมเมนต์บอกเลยเด้อต้นยังเด้ยางมาหานาทีก็จะเห็นผัวตัวนี้เนาะชื่อไปเลยไม่ทางเดียวท่านผู้ชมชื่อไปเลยตรงไปเลยผัวใหม่ใหญ่ขนาดแข็งแกร่งเนาะคุณนะเล็กตะปูคนตอกซ้ำนี่ปูโอ้โหเล็กตะปูเพื่อยางมาเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ท่านผู้ชมแต่ยังไม่ทันได้สุดเถื่อเด้อยังมีขางลุมไปอีกเนาะขางลุมอีกน้องเมฆยางไปทางนั้นท่านผู้ชมเบิ่งหอบๆเลยเลยมาแหละเพิ่นว่านี่ยางเอากับโบเป็นยางเนาะอันนี้ก็จะเป็นอาหารเพิ่นมีหลายสัตว์ขนาดบอกเลือกนางได้เลยทั้งเถิงน่ะจะเป็นเถื่อนผักบอกท่านผู้ชมคนไทยหลายเนี่ยบอกหลังจากที่ช่วงหลังๆช่วงโควิดในธรรมส้มเพิ่นกับบได้คอยแต่ขายเด็กก็จะเป็นแบบนี้เพิ่นว่ากับตกแต่งแปลงไม้ไปเรื่อยๆอยู่เนาะปรับปรุงไปเรื่อยๆอยู่เพิ่นว่าช่วงนี้บ้านเมืองเฮากะเป็นปกติเลยเด้อท่านผู้ชมเด้อเขามาเที่ยวได้เนาะลาวใต้เป็นหาดแบบนั้นเพิ่นก็จะขายบักขาวหวานขายข้าวปุ้นขายน้ำอ้อยจังซี่เนาะข้าวปุ้นนางกินกับพืชท่านผู้ชมนี่เราว่างโต๊ะโอ้ดีนะจะเป็นซ้ายสลิงหมดเลยท่านผู้ชมมองหน้าเย็นนิดหน่อย
เขาขี่สลิงอยู่หมองใด มีเรื่องของอยู่เว้ย โอ้นี่บ่ก็ขี่ตามแท้ ตอนนั้นน้ำมันขึ้นแห้ง โอ้ตอนนั้นน้ำขึ้นแห้งบ่ คือข้าวหมด ขึ้นหอดสายโอ้ ต้องไปจนถึงเวลา โอ้ยางลงจนสิบ่หลายเห็นป่ะโอ้ผู้ดีเพิ่นเฮ็ดซ้ายจังสิยางบ่เพิ่นเฮ็ดซ้ายเพื่อยางขามไปบ่มีสลิงเพิ่นบ่แบบนี้โอ้บ่ได้แม่นของแขกขี่ติมีแต่คนไปมาติเขาขี่คนอยู่นี่เขาขี่เนาะบัดโตแขกขี่อยู่ไสบ่มีบ่อยู่นี่บ่มีน้องเพิ่นว่าท่านผู้ชมแต่ว่าน้องนายเห็นป้ายอยู่ข้างนอกเนาะว่ามีขี่สลิง สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้ มีบนคันไดลงไปแขกลงไปได้บ่ทางนี้ได้เนาะถ่ายท่านผู้ชมยางลงไปบนนี้ได้เด้อจะเป็นหัวคันไดนะคะทางที่ดินแบบนี้สิเนาะ โอ้ มีคันจองสงสัยคนบานแฮท่านผู้ชมมีคันจองนำเด้อมีคนหาป่าเด้นี่ยางร่มขางรูมไหนเนาะขางเถอะน้องเมย์เป็นโอกาสลงมีการมองส้มวิวน้ำตกเมนชุดถ่ายเลยมองตึกตัวนี้เนาะศาลาอันนี้เขาจะกันยังขายน้ำอ้อยขายแบบขาวอยู่ต้นไม้ใหญ่ร้ายขนาดท่านผู้ชมนี่จ้ะนักท่องเที่ยวร้ายด้วยท่านผู้ชมเด้อนี่จะมาถ่ายหูร้ายเนาะไปตัวนี้เนาะโอ้นี่แห้งเห็นแบบกวางๆเลยเนาะเห็นแบบกวางๆเลยภาษาเป็นยังได้ทางผู้ชมคักอยู่บ่โอ้รถกอล์ฟมาแล้วพอดีเมื่อห้ามบริยางเนาะโอ้ปะกลับไปพักอยู่เมืองโค้งด้วยบันนี้เด้อค้าเมื่อได้ขี่รถกอล์ฟออกเมื่อก็เมื่อเลยเนาะก็บ่มีเจ้าของรถโอ้เป็นหายแผลพบกันได้ร้ายแบบจังขี่ไปเนาะมีนักท่องเที่ยวยืนถ่าพวกเฮาอยู่ตอนนี้จังไดเมื่อพร้อมกันโอ้รถทั่วกับเขามาได้เด้อหอดในเด้อไปโชคดีปี๊บปี๊บโอ้เสียงปี๊บปี๊บสิเนาะโอ้จะเป็นรถไฟฟ้าไว้จังเลยเนาะเย็นสบายเย็นสบายจะเป็นไม่ได้อยู่นี่บ้านตื่นเอเนาะมันมีเสียงอีดอัดสิ่งสุด
งนี้เด้อเพิ่นว่าขอบใจหลายๆ ไปตามสีซอยเนาะใหญ่หัวฟังมาคนตามสีซอยเนาะ ท่านผู้ชมส้มแรงทองเที่ยวนำตุกตาดคอนประเภทเนี่ยเป็นอะไรกับคอมเมนต์บอกในเด้อท่านผู้ชมเด้อคักอยู่บ่มวนอยู่บ่จะกลับไปที่พักเด้อบัดนี้เด้อฝากติดตามคลิปต่อไปบ๊ายบายสบายดี